หมึก鱿鱼ฉันชอบกินปลาหมึก我喜欢吃鱿鱼ตูเสียปูมีสีแดง红蟹เต่าทอง条虫เต่าทองมักเกาะอยู่บนกิ่งไม้条虫栖息在树枝上แมลงปอ蜻蜓แมลงปอเกาะบนยอดหญ้า蜻蜓倒草顶ไก่จี้ไก่ขันตอนเช้าตรู่金鸡乌鸦在黎明